ต้นไม้บางชนิดนะครับผักบางชนิดเขาก็มียางเพื่อป้องกันตัวเขาเองเหมือนกันนะแต่เราจะกินเขาอะ เราจะกินเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำก่อนครับต้องกินคู่กันนะสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะก็ในช่วงระยะเวลาวันวีคเอนด์แบบนี้นะฮะก็เข้ามาดูในรายการเพื่อจะได้ดูว่ามีอะไรที่มันทำได้ง่ายๆนะแล้วก็ไม่ต้องใช้วัตถุดิบอะไรมากมายนะฮะวันนี้สุกัญญาจะนำเสนอเมนูที่มีส่วนผสมของพริกไทยดำนะครับหลายๆคนก็จะถนัดทำพริกไทยดำเป็นแบบรูปแบบผัดนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาแล้วก็เคยทำมาแล้วล่ะในช่องเนี้ยครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะทองทำอะไรที่มันลองประดิษฐ์ดูหน่อยดีกว่าว่าไอ้เจ้าซอสพริกไทยดำเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับนะลองดู เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะฮะคะน้าเนี่ยที่มีนะครับเก็บเอาไว้ก็อันไหนที่เป็นส่วนที่มันเหลืองแล้วนะครับเราก็เด็ดออกไปนะฮะใช้ส่วนที่เป็นใบนะฮะส่วนก้านนี่เราเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้นะนี่แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะเอาไปล้างคือคะน้าเนี่ยฮะมันจะเป็นผักที่มีเขาฉีดยากันเยอะมากเลยนะเพื่อป้องกันแมลงต่างๆนะดังนั้นวิธีการนะครับนำเสนอคือไม่ยากไม่เย็นครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำยาอะไรมาล้างให้มันวุ่นวายนะข้อที่1ก็คือเด็ดเขาให้เรียบร้อยหั่นตามที่เราชอบใจแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำไว้สักประมาณ10นาทีหรือ15นาทีล้างประมาณสัก3น้ำนะครับกลิ่นที่มันเหม็นเขียวเลยแบบไม่รู้หลักเขาฉีดอะไรมาก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะจางลงไปนะครับรวมทั้งเราไม่แน่ใจว่ามันคือยางของมันหรือเปล่านะต้นไม้บางชนิดนะครับผักบางชนิดเขาก็มียางเพื่อป้องกันตัวเขาเองเหมือนกันนะแต่เราจะกินเขาอะ เราจะกินเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำก่อนครับโอเคทีนี้ลำดับต่อมานะครับเรามีเนื้อไก่อยู่นะฮะซึ่งก็เป็นส่วนอกปกติแล้วที่บ้านส่วนใหญ่จะทานส่วนอกนะครับเพราะว่าส่วนติดกระดูกนี่บอกเลยว่าสุกัญญาไม่ค่อยถนัดเลยครับเราจะหั่นไก่ให้มันเป็นชิ้นแบบพอดีคำนะบางๆหน่อยไม่ถึงกับบางมากนะครับอันนี้หั่นแบบตัดลายเส้นนะครับเวลาเคี้ยวจะได้ยุ่ยง่ายๆนะครับเนี่ยความหนาของชิ้นไก่ก็ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามากนะครับโอเคเราได้ชิ้นไก่ตามที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้เราจะใช้ไข่ประมาณสัก1ใบหรือ2ใบก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปจริงๆแล้วใบเดียวก็โอเคแล้วนะแต่ว่าเราชอบ2 ใส่ลงไปครับพยายามให้เข้ากันกับเนื้อไก่เลยนะบอกเลยว่าช่างหน้าเราจะปรุงรสด้วยขออนุญาตไปล้างมือก่อนเกลือด้วยครับเอาเกลือมาด้วยครับใส่เกลือลงไปนะครับพอเค็มๆเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็เอาซอสพริกไทยดำนะครับของน้องพรนี่แหละใส่ลงไปด้วยปรุงรสช้อนชาประมาณแค่1ช้อนชาก็พอนะเรียกว่าคลุกเคล้าไปด้วยกันเลยครับนี่แบบนี้หอมเชียวณตอนนี้เราก็จะเอาเจ้าสิ่งนี้คือไก่ชุบไข่และก็ซอสพริกไทยดำนะครับ
เอาไปทอดก่อนเลยไปน้ำมันก็เริ่มจะร้อนแล้วฮะยังไม่ร้อนจัดหรอกนะครับแต่ว่าเอาใส่ลงไปเลยนะนี่ทุกท่านทีนี้ส่วนที่เป็นน้ำมันเหลืออยู่นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับใช้เมนูผัดนะครับมันเหลือไม่เยอะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ใช้ไปนิดเดียวเองนะครับแต่ถ้าใครจะใช้น้ำมันใหม่ก็ได้นะครับอันนี้มันร้อนอยู่แล้วนะดังนั้นคุณยาจะเอาตัวคะน้านะครับลงไปเลยนะทีนี้เราก็จะใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับปรุงรสเข้าไปน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะครับแน่นอนครับว่าเราจะต้องพริกไทยดำโรยไปเลยฮะจะได้เป็นผัดพริกไทยดำนี่ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะจัดหน้าจานเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายมากเลยอ่ะลองดูซิเดี๋ยวจะลองดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงเคยเห็นในตลาดสดนะฮะเขาเอาปลาทูนะครับมาชุบแป้งชุบไข่แล้วก็ทอดอันนี้ก็จะเมนูของญี่ปุ่นก็มีนะฮะเป็นเนื้อไก่ชุบไข่แล้วก็ทอดนะฮะอันนั้นแต่ว่าเขาจะมีเป็นเหมือนผงขนมปังด้วยอะไรด้วยเกล็ดขนมปังอะไรเงี้ยเราไม่มีเราเล่นด้วนๆอย่างนี้เลยหอมมากครับคุณต้องลองอีกแล้วบอกเลยทีนี้ส่วนของผักต้องกินคู่กันนะไม่รู้จะพูดยังไงจะท้าทายยังไงดีเนาะอยากให้ลองซื้อไปทำจริงเลยอร่อยมากเด็กๆชอบแน่นอนทานเนี่ยชอบแน่นอนพรุ่งนี้ตอนเช้าทานตอนเช้านะครับอันนี้มื้อเช้า ข่าวที่แล้วนี่อาหารเย็นอันนี้อาหารเช้าครับอุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็มีไฟเบอร์ของผักคะน้าด้วยรสชาติไม่เค็มจนเกินไปแล้วก็ไม่ติดหวานนะครับอีกหนึ่งเมนูนะฮะนำเสนอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะง่ายแสนง่ายครับแล้วก็ใช้น้ำมันน้อยมากครับไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะบางครั้งคลิปยาวบางครั้งคลิปสั้นแล้วแต่ว่าเมนูนั้นจะทำยากทำง่ายขนาดไหนขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆก็ตามนะครับเป็นกำลังใจอย่างยิ่งชอบเข้าไปอ่านครับฝากไว้ด้วยสำหรับน้องพรนะครับสุญญานี่เป็นแผนกส่งเสริมการขายเพราะฉะนั้นจะทำเมนูที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยอยู่เสมอไปจนกว่าเขาจะบอกว่าหยุดได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับเนื้อสัตว์นะครับใช้เป็นเนื้อชิ้นดีกว่าที่แปรรูปแล้วแน่นอนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ